เล่นเป็นหน่อยแล้วว่าเดี๋ยวไม่ทิ้งนู่นเลยอะไรนะมันจะทำอะไรอีกแย่แล้วทุกสิ่งแค่นี้ที่ไม่น่ารักของฉันก็จะระเบิดและฉันจะพาแกไปลงนรกด้วยกันเลยเพราะในระเบิดนี้โลกจะไม่เหลือแม้แต่ซากไปขุดไม่ได้เอาไปเหตุการณ์นั้นมันจะระเบิดทันทีแต่จะทำให้ที่ตายก็เร็วกว่าทันทีมันนะ ทะเลแต่เป็นข้างที่เป็นข้างๆที่จะทำดูดีนาทีเดียวตอนนี้แม้แต่ฉันก็อยู่ไม่ได้แล้วทำไมแบบนี้ไม่ได้พ่อพูดถูกจริงๆด้วยก็ได้อยู่ได้เจ็บใจแล้วแต่มันเป็นปูคนเดียวถ้าจัดการมันตั้งแต่ตอนนั้นแบบมันเป็นปูหินที่มันมีไอ้นี่เขาไม่หาพิษย่างโมเดลวันดึกประมาณ30 เมตรยิ้มทำไมอะโกคูนั่นสินะไม่ว่าจะคิดยังไงก็เหลือแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะช่วยโลกเอาไว้ได้เอ๊ะหมายความว่ายังไงอะโกคูคุณโกคูบ๊ายบายนะทุกคนเหลืออีก10 วินะหรือครั้งนี้จะจบที่เสมอกันแล้วนะโกคูลูกสู้ได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะโกฮังพ่อบอกแม่เขาด้วยนะว่าพ่อขอโทษที่ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองเสมอแล้วก่อนนะชัวร์